จะมาอ่ะไม่ได้บางคนที่เขาขายแพงนะคุณเด็กลูกนะลูกแบทแมนอ๋อตอนนี้ภาพแม่เอามาเก็บใครแรกกว่านั่นเลยค่ะมาทำลูกมันดีมากเลยจริงการนั้นมองมากเลยนะการที่จะเป็นอะไรพวกนี้จะเรียกยังไงก็ต้องให้งานก่อนวิ่งเลยจ้าเอ๋